เพราะว่าไม่มีฐานจบกันสภาพบรรยากาศตอนนี้นะครับก็เป็นไปตามการรายงานของกรมอุตุประเทศญี่ปุ่นเป๊ะมากนะครับตอนนี้ลุงหงอกกำลังใส่อุปกรณ์ชุดเกราะเพื่อปกป้องความหนาวเหน็บเพื่อปฏิบัติการต่อไปนะครับเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้สัก5 นาทีก็มีลมตามด้วยหิมะมาแล้วนะครับลุงหงอกก็ต้องทำงานต่อนะครับหลังจากรับประทานอาหารเรียบร้อยสำหรับพี่น้องชาวไทยนะฮะนอกจากจะไม่กดไลค์แล้วนะครับกดแชร์ดีกว่านะครับกดแชร์ไปให้ทั่วถึงนะครับว่าชายร่างเล็กนะครับอายุมากนะครับร่วม70 กว่าแล้วนะฮะหาญกล้าที่จะท้าทายอุณหภูมิของโลกนะครับตอนนี้ก็เป็นประเทศที่2นะครับที่คุณลุงเดินทางมาพูดคุยกับภูมิอากาศของประเทศญี่ปุ่นนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับของเราก็อยู่ใกล้กับทะเลติดกับทะเลก็เป็นสถานีรถไฟอะไรสักอย่างดาเตะนะฮะ โคโทราเกะสักอย่างนั่นแหละครับนะฮะคุณลุงก็ใช้ลำแสงจากไฟฉายก็บอกละ199 บาทกับลูกแก้วธรรมดานะฮะหรือผมมักจะเรียกว่าเป็นลูกบอลเกงกี่อยู่เสมอนะครับช่วงนี้ลุงหงอกก็ยืนตั้งงานอยู่บนถนนสายหลักนะครับก็มีชาวต่างชาติญี่ปุ่นคอยให้กำลังใจอยู่นะครับซึ่งก็สื่อสารก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว แต่ด้วยความมีน้ำใจนะครับก็ให้ยืมใช้หน้าร้านนะครับในการหลบกล้องนะครับเพราะว่าตอนนี้อุปกรณ์กล้องเนี่ยเวลาหิมะโดนนะครับก็จะกลายเป็นน้ำนะครับเป็นเกล็ดน้ำอุปกรณ์ก็จะพังแน่นอนนะครับดูลุงหงอกนะครับไม่ละกับความหนาวเย็นนะฮะผมจะบอกว่าความหนาวเย็นตรงนี้ท่านไม่รู้สึกหรอกถ้าท่านไม่เคยอยู่ประเทศญี่ปุ่นหรือท่านไม่เคยเดินทางออกมานอกประเทศนะครับแต่ขอให้เทียบเคียงว่าถ้าท่านเดินใส่เสื้อผ้าลำลองออกมาไม่เกิน1 นาทีนะครับท่านอยู่ไม่ได้แล้วนะครับท่านจะหนาวมากเลยนะฮะหนาวกับเย็นคนละอย่างกันนะฮะทั้งหนาวและเย็นนะครับเย็นนี่จากลมนะฮะลมของอากาศนะครับแล้วคิดดูอากาศกลายเป็นน้ำแข็งนะครับมันจะขนาดไหนนะฮะเพราะฉะนั้นสภาพอากาศกับสภาพร่างกายนะครับต้องมีการป้องกันและปกป้องอย่างดีนะฮะดูการทำอะไรก็ตามนะครับไม่ค่อยธรรมะทะแมงเพราะว่าต้องใส่เสื้อผ้าต้องใส่ถุงมือนะครับต้องใส่อะไรหลายๆอย่างเพื่อป้องกันเพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะครับการทำอะไรหยิบจับอะไรจะยากมากนะครับเพราะฉะนั้นความยากลำบากก็ค่อนข้างมีสูงนะครับส่วนเรื่องของอาหารการกินสบายมากนะครับอยู่ที่ไหนก็ของกินอยู่รอบตัวนะครับไม่มีปัญหาปฏิบัติการครั้งนี้นะครับเริ่มต้นเข้าพื้นที่นะครับตั้งแต่วันที่17 ถึง 18นะครับเสร็จสิ้นปฏิบัติการก็วันที่29 มกราคมพุทธศักราช 2560นะครับเป็นปฏิบัติการครั้งที่2ของการพูดคุยกับอากาศนะครับแหมมันเป็นไปได้ยังไงนะครับคุยกับอากาศนะครับโอ้โหเบื้องต้นนะครับสำหรับการรายงานสภาพเขาเรียกว่าโซนแดงนะครับไม่มีแล้วนะครับในประเทศญี่ปุ่นนะครับจากการอัปเดตล่าสุดเมื่อประมาณ 2-3 ชั่วโมงที่แล้วนะฮะแต่ตอนนี้นะฮะเป็นเวลาปัจจุบันซึ่งเดี๋ยวดูก่อน 11:09 นาทีของประเทศญี่ปุ่นถ้าประเทศไทยเราก็ 11:10 นะครับก็ประมาณ 10 โมงนะครับประมาณนั้นนะฮะมีพายุหิมะเข้าพื้นที่โคดาเตะนะประมาณนี้นะถ้าผมชื่อผิดต้องขออภัยนะครับ
ก็เลยไม่ได้เดินทางต่อตามที่แจ้งให้ทราบนะครับว่าเราจะต้องทำการเดินทางตั้งแต่เช้าแล้วนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามีพายุหิมะเข้ามาพอดีก็เลยเป็นอันที่จะต้องอยู่กับที่เพื่อพูดคุยกันให้รู้เรื่องนะครับสำหรับอากาศตรงนี้นะครับแหมย้ำนะพูดคุยกับอากาศได้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับนอกจากเกินบ้าแล้วนะครับยังไม่น่าจะคุยกับพวกเรารู้เรื่องนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับแต่ท่านดูด้วยสายตาเราก็แล้วกันนะฮะว่าไอ้ขาวๆไม่ใช่ปุยนุ่นนะครับไม่ใช่ปลอกหมอนไม่ใช่ขนนกขนแกะขนไก่ขนแมวขนอะไรนะครับทัศนียทัศนียภาพนะครับตอนนี้โหโดยรอบนะครับที่เห็นอยู่หลังสะพานสูงๆนั่นคือเป็นทะเลนะฮะนี่ตอนเมืองไทย 9:10 นาทีนะครับเสียงปื๊ดๆนั่นนะเสียงรถไฟนะครับเปิดวูดนะครับลุงหงอกก็คงใช้ความนิ่งในการยืนท้าทายกับความหนาวเย็นนะฮะซึ่งผมก็แอบมาหลบอยู่ในบังเกอร์นะครับมีบังเกอร์อย่างดีนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้อุปกรณ์ช็อตนะฮะเดี๋ยวไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถถ่ายทอดสดได้นะครับแน่นอนนะครับไม่ว่าจะกี่โมงกี่ยามลุงหงอกก็คงยังปฏิบัติการทั้งในร่มนอกร่มนะครับอินดอร์เอาท์ดอร์เดินไปทางไหนลุงหงอกก็คุยกับอากาศโดยการผ่านแสงนะครับพอดีไม่ใช่แรงแสงเลเซอร์นะฮะจะเป็นแสงของไฟฉายก็บอกละ199 บาทเท่านั้นเองนะครับเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงนะครับมันเป็นไปแล้วนะครับดูท้องฟ้านะฮะเป็นไงครับโปรยปลายนะครับนี่คืออากาศกลายเป็นน้ำแข็งหรือว่าก้อนเมล็ดก้อนเห็บก้อนเหานะฮะพลังงานตัวนี้นะครับเป็นพลังงานตัวเดียวกันนะครับพลังงานบริสุทธิ์ตัวเดียวกันกับที่ใช้รักษาสุขภาพนะครับของท่านทั้งหลายนะครับที่เคยได้ใช้บริการในการให้ลุงหงอกช่วยขจัดโรคนะครับไม่ใช่รักษาโรคนะครับลุงหงอกเหมือนมองมาต้องการอะไรหรือเปล่า ยังเดินไปไหนไม่ได้นะครับเดี๋ยวอุปกรณ์เปียกนะฮะ会話スピーキングタイレントスピーキングどことスピーキング Yes sir Yes タ sir イレント Yes sir 今イングリッシュそれとも No English No English Thai タイ Thailand タイレンの Yes sir タイレンイコールチャイナ No China そうなのノーチャイナ No タイレン Yes って sir でもチャイナのとこにタイレン No 違う Bangkok バンコク Yes sir Bangkok is mean Thailand あバンコク Yes でタイレン じゃあノーチャイナ Yes No China Yes เขาก็เนี่ยแหละครับคือเป็นความเข้าใจที่ประเทศไทยนะครับเข้าใจหลายๆที่หลายๆทางนะว่าเป็นประเทศจีนนะไม่ใช่นะครับ ผมก็เลยเป็นแบงคอกนาวนะครับก็เลยไม่ได้ใช้หรือไม่ก็จะเข้าใจว่าเป็นไต้หวันเพราะไทยแลนด์ไต้หวันไทยแลนด์ไชน่าอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งต้องสร้างความเข้าใจอย่างใหม่ด้วยกันเป็นแบงคอกไปเลยนะครับแบงคอกพัทยานะฮะอะไรทำนองนี้ก็จะฮาโกดาเตะฮาโกดาเตะนะครับเนี่ยฮาโกดาเตะฮาโกดาเตะฮาโกดาเตะนะครับนั่นคือฮาโกดาเตะจริงๆแล้วผมก็สายบิวนะครับแต่พอดีว่าอันนี้มันเป็นทางการนะครับถ้าเป็นสายบิวนี่ผมควรจะแบบบิวได้เยอะกว่านี้นะฮะ จ้ะก็เหมือนเดิมครับลุงหงอกก็ไม่หยุดยั้งอยู่แล้วนะฮะที่จะท้าทายความหนาวเย็นนะฮะเอาไว้กลับไปที่ประเทศไทยหรือแบงคอกนะฮะลุงหงอกอยากเดินหรือเปล่าครับยังเดินไม่ได้แล้ว แผงที่ท่านเห็นอยู่ก็คือแผง
ป้ายอาหารนะครับเหมือนกับที่ท่านอยู่ที่เมืองไทยแล้วท่านก็จะเห็นร้านต่างๆที่เป็นอาหารเกาหลีญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมเขาบอกเลยว่าทั้งรสชาตินะครับแล้วก็รูปลักษณ์นะฮะเจ้าถ้วยจานชามเนี่ยคนละเรื่องนะฮะกับที่เราเคยทานนะครับนะฮะกว่าเราจะได้ทานผมมั่นใจว่าจากประเทศที่ส่งออกคือญี่ปุ่นหรือที่ไหนก็ตามที่มีอาหารทะเลก็จะถึงบ้านเราก็แช่แข็งไปนะแต่ที่นี่คือกินจากริมทะเลเลยนะครับนะฮะเหมือนเราไปบางแสนพัทยาไปกินปูนึ่งนะครับนั่นแหละประมาณนั้นเลยหวานเจี๊ยบเลยนะฮะที่เห็นแดงๆนั่นคือเขาบอกไข่ปลาแซลมอนนะฮะแซลมอนทะเลด้วยนะฮะซึ่งก็หลายมื้อแล้วนะฮะแน่นอนนะฮะช่วงนี้ทิศทางของการยืนนะครับก็คือสู้กระแสลมนะครับหรือต้านกระแสลมนะฮะอันนี้เป็นความเข้าใจของผู้บรรยายนะครับส่วนความเข้าใจของจิตศาสตร์นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับต้องทำความเข้าใจกันด้วยนะครับว่าความเข้าใจของจิตศาสตร์กับความเข้าใจของมนุษย์วิสัยต้องพูดอย่างนี้นะฮะวิสัยของมนุษย์ทั่วๆไปปุถุชนธรรมดาสามัญอย่างเราอย่างท่านกับผมนะฮะหรือคุณผู้ฟังทางบ้านมีความเป็นโสดาบันกสิทานาคาและอนาหันต์ศักยภาพตรงนี้นะครับทำไมต้องเทียบเคียงคำของพระพุทธศาสนาบ่อยๆเพราะว่ามีบทบัญญัติของพุทธศาสนานะครับที่แบ่งเลเวลหรือเจเนเรชันของความแตกต่างของมนุษย์นะฮะถ้าเป็นร่วมสมัยหน่อยก็ X-Men นะฮะกัปตันอเมริกาซูเปอร์แมนอะไรทำนองนี้นะฮะนี่คือศักยภาพนะฮะเช่นเดียวกันนะครับลูกงอกก็คือหนึ่งในกลุ่มของที่เราเห็นกันก็คือ X-Men นะครับเป็น X-Men ตัวพ่อตัว A นะฮะที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้2มือเปล่าในการรักษามนุษย์รักษาผู้คนไม่ใช่รักษาโรคนะครับรักษาสุขภาพนะฮะอย่างที่2ที่ลุงงอกใช้คือพลังงานเดียวกันที่รักษาสุขภาพก็คือพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยนะครับมาช่วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของอากาศนะครับจากแล้งให้เป็นฝนจากฝนหนักให้เป็นแล้งนะฮะจากมีหิมะให้ไม่มีหิมะนะฮะโอ้โหตอนนี้นักท่องเที่ยวก็พอสมควรนะครับส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับถึงเข้าใจว่าเราคือชาวจีนซึ่งไม่ใช่นะครับเนื่องจากว่าเดินไม่ได้นะครับอุปกรณ์จะเปียกน้ำนะครับล่มก็เอาไม่อยู่นะฮะล่มไม่อยู่ไม่ได้ซื้อมานะครับหล่อจังดูเห็นไหมเสื้อผ้าหน้าผมเขานะครับคือท่านถอดไม่ได้เหมือนผมอ่ะเมื่อวานผมลองถอดเสื้อนอกดูนะฮะแล้วก็เดินออกไปวิ่งประมาณไม่ถึง5 นาทีก็เข้าโรงแรมแล้วนะครับผมค่อนข้างบ้าบินด้วยนะฮะบ้าบินนิดหน่อยร้านบางร้านนะครับบางร้านที่อยู่ที่โคโฮราเตะนะครับบางร้านก็จะมีเมนูภาษาไทยนะครับภาษาจีนภาษาอังกฤษนะฮะซึ่งจะทำให้ท่านดูง่ายนะครับแล้วก็สะดวกสบายในการสั่งจิ้มรูปอย่างเดียวนะครับเหมือนว่าลุงจะเดิน今年中に結婚っていう運びになるかもね。今年うちが来払ったりでも。ね。นี่นะผมไม่ติดว่าอุปกรณ์ผมโดนน้ำไม่ได้แล้วก็
ผมคงจะไปวิ่งเล่นข้างนอกแล้วนะฮะนี่อุปกรณ์ผมมันไม่ได้ออกแบบมาให้โดนฝนนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย มันอยู่ในกระเป๋า กระเป๋าอยู่ที่โรงแรม มันต้องมีร่มครับ ชุดกันฝนเนี่ย มันกันคน แต่ว่าเนี้ยอยากกันอุปกรณ์でしかもけどなんかツイッター貼るで、いや本当に映画の人ってポンポンポンってあるけど農家もそうだけどあっという間にあれだっけさ長く付き合ってたがダメになるっけさだからポンポンってうまみたら ภาษาที่ท่านได้ยินอยู่เนี่ยแน่นอนนะครับไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไม่ใช่ภาษาไทยด้วยนะฮะ あれかね言ったらそれはそうでねいいな確かにいいよね พื้นที่เดินเนี่ยลุงงอกวัดพื้นไปแล้ว2 รอบนะครับ เป็นการเทสนะฮะความแข็งแกร่งของพื้นนะฮะลุงงอกมาแล้วนะฮะมานั่งแล้วนะครับ だけど看護だからって10年も15年もやるわけじゃなくて2、3年だってさだから2、3年もそうして今度あいつやるわって自由にそれをもうきっとお嫁さんのさ尊重するんでしょ今の時代だから逆にさいいと思わないベランドさんとこねえ農家に言ってたけど看護師さんもやってんだってってねえタイプですね新しい形でね今だってなんかあれ前から60になったら60までって ลุงพูดได้นะครับ พูดใส่กล้องได้ だいぶ違うと思うよบรรยายครับ 年だけなればねえそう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 だからすごいいい形だよね เห็นแล้วว่าที่สุดแล้วนะฮะ 何年もいますだからこれぐらいになったら2、3年だと思うなんとなくねそんな感じがするけどねก็บอกแล้วว่า ちょうど飽きた頃に น้ำฟ้าน้ำฝนมาจากอากาศ また大変なこともあるだろうから2年かけとかで大変なこともあるからなんでね自衛って家族だけでやればそれに煩わしさないしさそういったも今度見えてくるよね คือไฮโดรเจน こっちのところโอโฮสเกตก็คือก๊าซเพราะฉะนั้นน้ำมาจากอากาศ ใช่นะ なんともないの เป็นหยดแรก うん เป็นเซลล์แรก もうそれなりに แรกจะเป็นอะตอมแรก หรือจะเป็นควาร์กแรกอย่างเงี้ย ね合わせてやるしかないもんね จะเป็นอัพควาร์กแรก ดาวควาร์กแรก そうだよね ได้ทั้งนี้เลยครับ そんなในการที่จะไล่ไป 変な話をするわけではないんでしょ ให้มันสนอยู่ในเลขที่สุดของ じゃなくて วิชาวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์ที่ 自分がいっぱい長くいるからまあนักวิชาการเขาว่าเอาไว้อะนะฮะ 虫だからあれだ แต่ もんね โดย 自然とそういう เนื้อ のあるもん แท้จริงๆ ね เนี่ยมันมาจาก PE เป็นแกนนะฮะ ก็คือ p พี n ีตรงนี้จะเป็นแกน ให้แม่เป็นอัพควาร์กดาวควาร์กเกาะติดกันเห็นไหมฮะไอ้ตรงเนี้ยฮะเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์พันลึกมาก ちゃうんでしょ อืมพูดในทางที่มันหยาบๆก็คือนิวเคลียสนั่นเองฮะผ่ากลางนิวเคลียสออกไป 決まっให้เป็นโปรตอนกับนิวตรอน ตรงกลางก็คือเป็น PE pure energy นั่นเองนะครับ กลับมาถึงของพระพุทธศาสนา ก็คืออัตตากับอนัตตา อัตตาก็คือรูป อนัตตาคือนาม ไอ้ตรงกลางระหว่างอัตตากับอนัตตาเนี่ยคือตัว PE หรือ pure energy หรือที่บอกว่าเป็นความว่างไอ้จุดเนี้ยถ้าหากว่าจะเอาแม่เหล็กเข้ามาพูดคุยกัน จะเป็นแม่เหล็กโลกก็ทำนองเดียวกันนะครับ ผ่ากลางโป๊ะเลย そうだろうねトシさ จะ んみ เป็ た น い แม่ な เหล็ก もんだ ที่ใช้กัน トシさんみたい ทั่ว な ๆไป どっちかっていう ก็ のは ผ่ากลางของแม่เหล็ก ซึ่งวิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ そうかそうか ด้านที่ 3 ก็คือตรงกลางของแม่เหล็กมันทำไม่ได้เลยนะครับวิทยาศาสตร์เขาจะจบตรงนั้น เพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์ไปไม่ถึงสิ่งที่กำลังพูดถึงตรงนี้ได้แน่นอนนะครับ そう任せる งั้นผมก็เลยต้องบอกว่านอกจากจะใช้ทางด้านวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์เข้ามาช่วยแล้ว ก็ยังไม่พอฮะต้องใช้ด้านจิตศาสตร์เข้ามา ช่วยอีกทีหนึ่งนะฮะการที่จะหยุดหรือสลายหิมะออกไปได้เนี่ยก็คอยติดตามดูเพราะว่าคำว่าธรรมชาติมันกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกินนะครับขณะนี้ก็อยู่ในจุดศูนย์กลางของการเกิดพายุหิมะของประเทศญี่ปุ่นเขานะฮะอำเภอหรือเมืองจังหวัดที่เราอยู่นี่ไม่รู้เขาเรียกชื่ออะไรก็ตาม มีชื่อว่าดาคาตาอะไร โคดาเตะ โกเตะ
そう。คา あ、やっぱりそうでし คาตาโค ょ。 เตะอะไรนี่นะ 嬉しいようになったんでしょ。 ไม่เคยจำได้สักที あれを召してくれるその精神的 ไม่ な รู้ さ มีอะไรมาปิด ね、 บัง あれを แต่ 癒 ความ して จดจำตรงนี้ ちょうど時期的にもちょうど。 ทั้งที่เมื่อกี้ก็ได้ยินผ่านไปหน่อยเดียวเลย เจ๊ไรเจ๊ไรไกด์ เนี่ย ไกด์ครับไกด์ まずね。 ไกด์เดินเลย จะเดินเลยอะ ไกด์เดินเลย 同じコーポレーション同じ会社そう一緒メンバー นี่เจ้าของร้าน スタッフで ร้านอาหารที่ ไป นี่ เดิน นะ มารอบนึงแล้วอ่ะ เหรอ ไปเดินหา ก็ ขอโทษไกด์ ที่สุดผลที่สุดแล้วนะฮะ ออกมานี่แล้ววิ่งไปนู่น พอเวลาเขาละลายเขาก็เป็นน้ำนี่เองละลายแล้วเขาก็เป็น เดิ น้ำ น3 รอบตรงนี้น่ะ แม่เจ้า น้ำก็ไหลลงสู่แม่น้ำลงสู่ทะเลมหาสมุทร สมุนสมุ ก็ น แค่นั้นเองนี่เฉพาะญี่ปุ่นนะถ้าหากไปเลยขึ้นไปอีกเกาะฮอกไกโดเนี่ยไปทางขึ้นไปอีกเป็นเกาหลีอ่ะจีนเหรอรัสเซียโอ้โหไม่หนักกว่านี้อีกเยอะนะก็แปลว่ามันตั้งครึ่งโลกไปแล้วเนี่ย ถ้าว่าตามนี้นะครับลองคิดดูนะครับว่า1 ใน 3 ส่วนของโลกเต็มด้วยหิมะ ไม่ไม่ แล้วก็ความหนาวเย็น แต่ว่ามันเปียกก็เลย ของโลกใบนี้ในส่วนที่เป็นขั้วโลกเหนือใช่นะเขาจะอยู่กันยังไงอ่ะ แต่แล้วก็อย่างว่าล่ะเขาเกิดมาท่ามกลางของความหนาวเหน็ ยั บ งเลยมัน เขาก็อยู่ได้ในการปรับเนื้อปรับตัวของเขานะครับ ส่วนของเราสิครับ จากเมืองร้อนไปสู่เมืองน่าจะทนไม่ได้สินี่ก็ต่างก็พยายามห่อร่างกายเอาไว้ปรับตัว แต่ทั้งหมดนี้ก็ภายในร่างกายเนี่ยในขณะนี้ コー นะ ポ ครับ レーション ก็3 ชุด 4 ชุด テレビ TV อยู่ในนี้ TV コーポレーションがの写真見せてもらいました แต่มือสิจะเอาไม่อยู่ 見ました มือ さっき OKOK ส่วนทางด้านเข่า ルッキング ถอดปลั๊กของน้อง 先ほどルッキ เขา ング ก็รู้สึกจะเย็นๆเนี่ยแต่รองเท้าโอเคครับเท้าเนี่ยโอเคอยู่ครับ ภาษาอังกฤษเอ้ยภาษาญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นโอ้ย3-4 ชั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆเอาละครับก็ เล่าบรรยากาศนี่สึกจะเบาลงไปแล้วครับหิมะจะเบาลงไปแล้วครับ ฟ้าก็จะเริ่มใสขึ้นมาแล้วครับ ท้องฟ้าจะเริ่มใสเริ่มสว่างขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ เบาบางไปหน่อยครับแต่วันนี้เขาบอกว่าหิมะจะตกมาถึง 90%นะครับ OKOK 90%ก็หนาตึกเหมือนกันแหละ พี่เปิดเขาดูแล้ว ภาษาญี่ปุ่นนะ ใช่ กำลังจะเปิดนั่นแหละให้เขาดู อืมเราพยายามเต็มที่ในการที่จะ ช่วย อ่านแล้วใช่ไหม คนบ้านเมืองเขานะครับนะถือว่าคันอาสาครับคันอาสาบางท่านจะบอกเฮ้ย เราจะไม่ ใครสอนวิทักษ์ดูงอกเกินบ้าลองวิชาในกันประมาณนี้ไม่ได้ลองนะครับ เพราะว่าสิ่งที่รู้เข้าใจมาก็มาทดสอบ ก็ไม่ต่างจากวิทยาศาสตร์ที่เขาใช้วิธีการทดสอบทดลอง แต่ของเราไม่มีการคิดคำนวณท่านเองครับไม่มีวิชาคณิตศาสตร์เข้ามายุ่งเกี่ยว มันก็เลยจะง่าย ก็อาศัยความเข้าใจ とか上海でもないの上海とか北京ではないの ไม่ใช่ 北 พิสู 京 จน์ 上 ในการ 海 ผ่าน ではない วิชาคณิ อา ต จจะ ศาสตร์ understand チャイナの北京 China 上海 ตรง で นี้ は เรา ない เชียงไฮ้ no เชียงไฮ้ เป็นผลสำลิด ไทย タイでバンコク บางกอกกับบางกอก ก็รู้สึกจะเบาบางไปหน่อยครับ หน้าที่มาจากฉังไฮ เม็ดของขนาดของหิมะ ก็จะมีขนาดเล็กลง แต่บางกอกเขาจะรู้ เล็กลง แต่ลมยังพอมีอยู่นะครับฟ้าจะสว่างขึ้นท้องฟ้าจะสว่างขึ้นแต่ความจริงถ้าหากว่าเรามีเครื่องมือวัดแสงนะดูไม่ด้วยมันจะแน่วแน่แต่ความจริงก็สามารถกดรู้ได้ ทุกวันนี้ Google เนี่ยดูเมื่อไหร่ก็ได้พวกอุณหภูมิมันจะง่ายดีจะบอกทุกมิตินี่ก็คือสิ่งที่เทคโนโลยีที่ ผลิตมาใช้กันเกิดประโยชน์ก็ดีฮะแบบนั้นเย็นยอมรับว่า มือจะเอาไม่อยู่ตอนนี้เข่าจะเอาไม่อยู่เข่าขาจะมัน
รองเท้ารองเท้า これって着やすいですか？あ、こちらこちらこちらよ。こっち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 。チャイナチャイネンチャイチャイ เอาละ チャイ เรื่อ ワ ง ン ของรองเท้าเนี่ยตายเลยเขาไม่อยู่ไม่อยู่อย่างนี้ไม่อยู่ใส่ล็อกเลยปึ๊บอีกครั้งหนึงเอาละเหน็บที่เดี๋ยวชื่อเหน็บนั่นแหละยืนเพื่อช่วยเวลานั่งมันตึงวะมันติดถ้ามันติดแล้วก็พันเย็นกลับไปถึงจะทำนี่โอเคจะเย็นพันเย็นจะเอา ไปกลับ จะไปไหนต่อก ลับไม่ได้ เบาหวานนะ ใช่เป็นไงดีหนูเอามา ไม่รู้นี่เบาหวาน พี่จะมาห่อเสื้อไว้ก่อน อันนี้ มันโดนน้ำเดี๋ยวมันพัง ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ถึงเที่ยงนี่กัน ตอนนี้5:30ค่ะ หมอเอาชาร์จเนี่ย เราเข้าไปในสถานีก่อนไหมคะไป ดี ดูไปซื้อตั๋วไว้ ดีค่ะ ซื้อตั๋วเลยเหรอ อ่าหรือช่วงเย็นเราไปดูตั๋วกันค่ะงั้นตอนนี้พี่หนุ่มแทนเลยอยากไปไหน กลับ ไหน กลับ อืม กลับไปที่ร่มอ่ะที่ไหนก็ได้ งั้นกลับ ไปที่ร่ม ดูที่พักก่อนนะ ไปเตรียมของไปอะไรใช่ไหมหรือ เข้าได้ ใน แล้วเหรอ เข้าไปในสถานีรถไฟกัน โอเค นี่เนี่ยตรงนี้เองเมื่อกี้ก็ออกมาจากสถานีรถไฟ โอเค ก็เงียบ